ขาแก่ข่อยอุตส่าห์เลี้ยงมาได้อาทิตย์กว่าแล้วโอ้ยเนาะเอามาปาดเบิ่งพี่น้องว่ามันกินหยังมันคือตายโอ้ยนอเอาใครเอาขวดน้ำมาให้อีแข่ข่อยกินเนาะบ้า Ha